ไม่ถึง10กิโลนะครับเมื่อกี้เป็นควันสีดำตอนนี้เป็นควันสีขาวนะครับอยู่ข้างทางถนนสายเอเชียนะครับอยู่ช่วงรอยต่อระหว่างจังหวัดสิงห์บุรีกับชัยนาทนะครับอยู่เยื้องๆกับปั๊มปตท.จิฟฟรีนะครับเป็นควันสีขาวน่าจะเป็นการจุดต่อสั่งข้าวหรือว่าสั่งข้าวโพดนี่นะครับโอ้อันตรายมากทัศนวิสัยไม่ค่อยดีเลยครับเนี่ยครับจุดแล้วเป็นอย่างเงี้ยครับหน้าตอนนี้ลมด้วยนะครับดูนะครับโอ้เนี่ยครับกลิ่นควันเข้ามาในรถพุ่งหมดเลยนะครับเนี่ยโอ้วันนี้พี่น้องชาวพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ทำไร่ทำนาก็อย่าเพิ่งจุดต่อฟางในตอนนี้สังเกตดูครับลมแรงมากฝนจะตกนะครับที่จังหวัดเนี่ยชัยนาทเนี่ยใครจุดตอนนี้โอ้รับรองเลยครับเนี่ยโอ้ลมแรงมากนะครับจับพวงมาลัยมือเดียวไม่ได้เลยเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ช่วงแม่ลาปลาเผาสิงห์บุรีนะครับแม่ลาปลาเผาสิงห์บุรีตอนนี้อากาศลมแรงมากนะครับเนี่ยเริ่มมีใบไม้นะครับฝั่งนู้นฝนตกแล้วนะครับฝั่งขวาผมเนี่ยฝนตกแล้วนะครับหลังจากนี่ก็จะเป็นพายุเนี่ยพายุฤดูร้อนนะครับหลังคาบ้านเรือนตอนนี้ก็อันตรายหน่อยโอ้นะครับเนี่ยตลอดเส้นทางนี้ประมาณ3กิโลแล้วนะครับยังมีโอ้โหพายุหมุนควันนะครับแรงมากอันตรายสำหรับคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับบนต้นมะพร้าวยอดต้นมะพร้าวนะครับต้นสะเดานะครับโอ้โหนี่นะครับดูสังเกตดูนี่ลมแรงมากนะครับผมขับไม่เร็วเท่าไหร่ด้านหน้ายิ่งมืดปีนะครับโอ้ด้านหน้ายิ่งมืดโอ้ฝนยังไม่มานะครับแต่ลมมาก่อนเลยนี่นะครับแต่ถ้ามีกิ่งไม้หักลงมานี่จะอันตรายมากนะครับด้านหน้ามืดผมมองไม่ค่อยชัดนะครับว่าด้านหน้านั้นฝนตกหรือเปล่าแต่ที่แน่เนี่ยตอนนี้ลมแรงมากนี่นะครับที่มันพัดที่พัดเอาหลังคาบ้านคนไปเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นเพราะสาเหตุนี้นะครับเนี่ยเอาแล้วครับลมแรงมากรถใหญ่ไม่ได้มีปัญหานะครับแต่รถเล็กนะครับแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเราเจอลมแรงกว่านี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับสวัสดีครับ